เพลงนี้ก็มันกี่ปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่ปี36ตอนเขียนเนี่ยก็ประมาณปี35ก็ตั้งแต่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือกันนะเนาะสมัยนั้นก็เปียวปิ๊กอายุ5ขวบหรือ6ขวบเนี่ยประมาณเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนเขาอยู่ข้างบ้านนั่นแหละนี่เรื่องจริงนะนี่สำหรับเพลงนี้ได้หรือยังคะได้แล้วค่ะโอเคนะเล่าแล้วเล่าก็ลูกสาวคนเล็กกับลูกสาวคนเล็กบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่เขาอยู่หลังบ้านตรงนั้นเหมือนกันเขาเช่าอยู่แต่ผมผ่อนพอตกเย็นเนี่ยเขาจะมาเล่นกับผมผมก็สอนการบ้านให้แฟนก็สอนภาษาอังกฤษบ้างผมก็สอนวาดรูปแล้วบางวันก็พาออกไปเล่นทุ่งนาทุ่งนาอยู่ใกล้ๆเตาเฮาเนี่ยข้าไปเอาตอสั่งข้าวมาทำเป็นปงเป็นปีให้เด็กๆสามสี่คนผมก็ดูแลนะคือรู้ว่าพ่อเขาไปทำงานญี่ปุ่นแม่ขายข้าวขาหมูและลูกก็ไม่มีพ่อแม่ที่ดูแลเขาก็มาอยู่กับผมและที่สำคัญก็คือพอกลางคืนเนี่ยลูกคนเล็กเขาร้องไห้ร้องไห้คิดถึงพ่อทุกคืนเลยที่ร้องจนเป็นอิสุกิใสไม่หายอ่ะก็ไม่รู้อะไรเป็นจุดต่ำเต็มตัวเหมือนอิสุกิใสอ่ะแต่มันไม่หายไงก็พี่สาวคนกลางเนี่ยน้องกลางเนี่ยนะเขาก็เขียนจดหมายบอกพ่อแม่เขาเอาจดหมายไปให้ผมดูไงจดหมายถึงพ่อว่าโอ้โหน้ำตาร่วงเลยอ่ะมันเขียนตัวโตๆเด็กป.3อ่ะเขียนกอไก่ตัวเขาหม้อแกงอ่ะแต่มันต้องเขียนเยอะเขียนบอกเล่าเรื่องทั้งบ้านให้พ่อฟังแต่ก็สมัยนี้ก็เปิดกล้องก็คุยกันได้เลยนะอยู่ไหนก็ได้แต่สมัยนั้นจัดจดหมายเขียนไปญี่ปุ่นเขียนไปญี่ปุ่นส่งไปญี่ปุ่นเลยตอนป่านนี้พ่อก็ยังไม่กลับมาเลยถึงวันนี้ก็ยังไม่พ่อยังไม่กลับมาแต่หลายคนนะไปทำงานต่างประเทศกลับมาเพราะเพลงนี้อ่ะจดหมายถึงพ่อครับคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้านกล้ามะละกอละที่พ่อนั้นหวานอย่าปลูกไปนานลูกโตหน้าดูกระถิ่นดิมรั้วสูงขึ้นเลยบาบุ่มกระดังงาเลื่อยสุมประตูถ้าตะวันชูพ่อชูช่อรออยู่คงเชงเออดูพ่อกลับแม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยาจะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครกลายพอไปคราวนี้แม้นจะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจแต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จ้าส่วนน้องยิ่งยามเย็นยามอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟังไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาที่หลังของพ่อคนเดียวกระถิ่นดิมรั้วสูงขึ้นเลยบาบุ่มกระดังงาเลื่อยสุมประตูถ้าตะวันชูพ่อชูช่อรออยู่คงชิงเออดูคอยพ่อกลับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้พออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดียวขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวขอป้องและเลี้ยวร่ำรวยกลับมากระถิ่นดิมรั้วสูงขึ้นเลยบาบุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตูถ้าตะวันชูพ่อชูช่อรออยู่ผู้เชงเออดูคอยพ่อกลับมากระถิ่นริมรั้วสูงขึ้นเลยบาบุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู
ถ้าตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงือดูคอยพ่อกลับมากระถินดิมรัวสูงขึ้นเลยบาบุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตูถ้าตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงือดูคอยพ่อกลับมาครับ